น่าประทับใจมาก คุณสถาพร เดี๋ยวก่อน สนใจซื้อทั้งบริษัทเลยนะครับ คุณทีเดี๋ยวก่อน คุณทีเข้ามา คุณทีก็จะมาเทคโอเวอร์จะบอกให้โมกจัดเตรียมเอกสารสำหรับซื้อบริษัท One Enterprise นะครับ ถ้า ถ่ายรูปกับคุณสถาพรไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตอนนี้ครับคุณที ฉันจะถ่ายตรงนี้ทำไมฉันจะถ่ายไม่ได้ล่ะ มีสติเลยคุณที ตรงนี้ยังไม่เหมาะครับ ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม ไปคุณ คุณพีทเก็บคุณที Saya terus terang nggak tahu ini. Tiba-tiba terus terang saya tidak diberitahu, saya tidak tahu. แต่ขอเจอสว่างไพศาลหน่อย อยากซัดคุณทีมัน เฮ้ยเขาเทคโอเวอร์บริษัทแล้วเขาเทคโอเวอร์แล้ว คุณทีเราไปจัดการหน่อย